นี่รู้ปะคะ ถ้าฉันโบกผ้าขาวในสนามรบแปลว่าฉันยอมแพ้แล้วนะ โอ๊ยไม่สู้แล้วจ้า เอาฉันไปต้มยำทำแกงได้เลย แบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวใจเย็นก่อนเจ๊เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะครับคุณเพื่อน อ้าว ผิดตรงไหนล่ะคะ ในหนังในการ์ตูน ใครชูผ้าขาวก็คือเกมโอเวอร์ ยอมแพ้ราบคาบไม่ใช่เหรอคะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่คนทั้งโลกเข้าใจผิดกันมา จริงๆแล้วนะครับในทางประวัติศาสตร์และกฎหมายสงครามเนี่ยธงขาวไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ซะทีเดียวนะแต่มันแปลว่าขอคุยด้วยหน่อยต่างหากครับ ฮะ เดี๋ยวนะคะ คือถ้าฉันชูธงขาวแปลว่า ฉันแค่จะเดินไปบอกศัตรูว่า เฮ้ย พักกินข้าวกันไหม แบบนี้เหรอคะ ทำนองนั้นเลยครับ และที่พีคกว่านั้นคือ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นสีขาวทำไมไม่เป็นสีแดง สีเขียวนีออนสะท้อนแสง หรือว่าเมื่อก่อนสีขาวมันลดราคา ไม่เคยสงสัยเลยนะเนี่ย นึกว่าเพราะมันดูบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใย นั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่เหตุผลจริงๆ มันเรียวกว่านั้นเยอะเลย มันเป็นเรื่องของความจนกับฟิสิกส์ล้วนๆเลยคุณ โห เปิดมาแบบนี้ชักเริ่มอยากรู้แล้วสิคะ จากผ้าขี้ริ้วธรรมดากลายเป็นสัญลักษณ์หยุดสงครามระดับโลกได้ไง ถ้าอยากรู้แล้วก็ งั้นวันนี้ Zero to Know จะพาไปถอดรหัสลับแห่งสี จากตราอาร์มสู่การล่องหน และความจริงของธงขาวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ โอเค เข้าเรื่องเลยค่ะ ไหนบอกสิว่าใครเป็นคนต้นคิดเรื่องธงขาว ฝรั่งแน่ๆใช่ปะคะ พวกโรมันไรงี้ ก็ถูกครึ่งหนึ่งนะครับ แต่จริงๆ แล้วเรื่องนี้มันเกิดแบบคู่ขนาน คือต่างคนต่างคิดได้เอง โดยไม่ได้นัดหมายกันเลย ทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกครับ เฮ้ย จริงดิคะ คือใจตรงกันงั้นเหรอคะ ประมาณนั้นแหละครับ จากข้อมูลประวัติศาสตร์เนี่ยฝั่งจีนเราเจอหลักฐานเก่าแก่สุดๆ ในยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ช่วงราวๆ คศ 25ถึง220 นะครับ ตอนนั้นใครแพ้หรืออยากหยุดรบ ก็จะชูผ้าขาวขึ้นมา อ๋อ เพราะคนจีนมองว่าสีขาวคือสีแห่งความตาย การไว้ทุกข์ใช่ปะคะ มันดูเข้ากับฟิลฉันตายแน่ๆแล้วจ้า พอดีเลย เป๊ะเลยครับ ในวัฒนธรรมจีนนะ สีขาวเชื่อมโยงกับความตายและความโศกเศร้า มันเลย make sense มากที่จะใช้สื่อว่าฉันยอมจำนนต่อชะตากรรมแล้ว แล้วฝั่งฝรั่งล่ะคะ ฝั่งตะวันตกก็มีนะครับ มีบันทึกของนักประวัติศาสตร์ชื่อ Cornelius Tacitus เขาเขียนไว้ในบันทึกปี คศ 109 เล่าเรื่องสงครามที่เครโมนา ปี คศ 69 ว่าทหารฝ่ายวิเทเลียนส์ยอมแพ้ด้วยการชูผ้าขาวครับ โอ้โห คศ69 นี่เกือบ 2,000 ปีแล้วนะคะ แสดงว่ามันเป็นภาษาสากลมันนานมากเลยสิ ใช่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นย้อนไปอีกในยุคสงครามพิวนิกครั้งที่ 2 นะ มีบันทึกจากลิวบี้ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์โรมัน บอกว่าเรือของพวกคาร์เทจใช้ขนแกะสีขาวกับกิ่งมะกอกเป็นสัญลักษณ์ขอยอมแพ้ด้วย ขนแกะกับกิ่งมะกอก ดูน่ารักมุ้งมิ้งผินวิสัยสงครามนะเนี่ย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้วนะครับว่าทำไมต้องสีขาวทำไมไม่ใช้สีแดงให้มันเด่นๆไปเลยล่ะ นั่นสิคะ แดงเนี่ยเห็นชัดจะตาย คำตอบมี 3 ข้อหลักๆ เลยนะครับ จดได้จดเลยคุณผู้ชม ข้อแรกคือ material science and economics หรือพูดง่ายๆ ก็งบหมดได้แหละครับ จริงปะเนี่ย คือในยุคโบราณเนี่ยนะครับ การยอมผ้ามันเป็นเรื่องของคนรวยเลย สีม่วงไทยเรียนเนี่ยแพงหูฉี่เลย ระดับจักรพรรดิใส่เท่านั้น สีแดง สีน้ำเงินก็ต้องใช้พืชหรือแร่ธาตุมาสกัดกัน แต่สีขาวหรือผ้าดิบสีตุ่นๆเนี่ย มันคือผ้าที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละครับ อ๋อ คือมันหาง่ายที่สุด ทหารทุกคนต้องมีเสื้อซับในหรือผ้าพันแผลติดตัวอยู่แล้ว พอจวนตัวปุ๊บ จะไปหาผ้าย้อมสีที่ไหนทัน ก็คว้าไอ้เสื้อขาวข้างในนี่แหละมาโบกใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ cheap and available คือเหตุผลหลักเลย ใครๆก็มีผ้าขาว แล้วเหตุผลที่สองล่ะคะ เหตุผลที่ 2 นะ คือ visibility หรือการมองเห็นครับ ลองนึกภาพสนามรบดูนะ ฝุ่นตลบ เลือดสาด ธงประจำกองทัพแต่ละฝ่ายก็สีสันฉูดฉาด ลายพร้อยเต็มไปหมด ถ้าเราชูผ้าสีแดง อีกฝั่งอาจจะนึกว่า เฮ้ย มันเรียกพวกมาเพิ่ม ยิงมันเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ แต่สีขาวเป็นสีที่มีคอนทราสต์หรือความเปรียบต่างสูงที่สุด เมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมสนามรบที่มักจะเป็นสีดิน สีโคลน หรือสีเลือด และมันไม่ไปซ้ำกับสีธงชาติของใครด้วยทำให้เห็นได้ชัดแม้อยู่ไกลๆว่า เฮ้ย ตรงนั้นมีจุดขาวๆว่ะ หยุดยิงก่อน ประมาณนี้ make sense สุดๆเลยค่ะ คือเด่นสุดและไม่ทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นศัตรู ถูกต้องครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ tabula rasa หรือความหมายเชิงสัญลักษณ์ครับ
สีขาวคือความว่างเปล่าการไม่มีสี แปลว่าฉันไม่มีสังกัดแล้วนะหรือว่าฉันขอถอดสีเสื้อของฉันออกชั่วคราวเพื่อมาคุยกัน ฟังดูดีนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ แต่ถามจริงนะ มันเคยมีคนหัวหมอแอบใช้ธงขาวหลอกศัตรูไหมคะ แบบแกล้งยอมแพ้ พอเขาเดินเข้ามาใกล้ๆก็ปั้ง ยิงทิ้งแบบนี้เคยมีไหมคะ โห คุณนี่ร้ายนะ แต่จริงๆ ใช่ครับ มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง และเพราะแบบนี้แหละครับ โลกเราถึงต้องมีอนุสัญญากรุงเฮกและอนุสัญญาเจนีวาขึ้นมา เพื่อระบุชัดเจนเลยว่า ว่ายังไงคะ การใช้ธงขาวเพื่อลวงฆ่าศึก หรือที่เรียกว่า perfidy นะ ถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามเลยครับ อุ้ยแรงมากค่ะ เป็นอาชญากรรมสงครามเลยเหรอคะ ใช่ครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนใช้มันเพื่อหลอกฆ่ากัน ครั้งต่อไปก็จะไม่มีใครเชื่อธงขาวอีกแล้ว แล้วคนที่อยากยอมแพ้จริงๆ หรือคนเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือก็จะถูกยิงตายหมดครับ จริงด้วยนะคะ มันคือการทำลายกติกาข้อสุดท้ายของมนุษยธรรมเลยนะเนี่ย ถูกต้องครับ ดังนั้นกฎหมายระหว่างประเทศเลยซีเรียสมากเลยนะ ห้ามเอาธงขาวไปเป็นโลโก้ ห้ามใช้ธงขาวแล้วซ่อนปืน ถ้าชูธงขาวแล้วนะ คุณต้องหยุดยิงและเปิดเผยตัวจริงๆ เพื่อเจรจาครับ ฟังแล้วทึ่งนะคะ จากผ้าธรรมดากลายเป็นเครื่องมือที่มีอำนาจหยุดกระสุนได้ด้วย แต่เดี๋ยวนะคะ ในเอกสารที่คุณให้มาอ่านเนี่ย มันมีเรื่องวิวัฒนาผืนผ้าด้วยนี่นา มันเกี่ยวกันยังไงคะ เกี่ยวเต็มเลยครับ ผ้าธงขาวคือการใช้ผ้าเพื่อสื่อสาร communication นะ ในปัจจุบันนี้เรากำลังพัฒนาผ้าไปสู่การลวงตา หรือการล่องหนแล้วครับ เฮ้ย ล้ำไปอีกแล้วค่ะ เหมือนผ้าคลุมล่องหนในแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคะ ใกล้เคียงเลยครับ คือในอดีตนะ เสื้อผ้าคือ visible rank คือใส่ให้รู้ว่าฉันยศใหญ่นะ ฉันใส่สีม่วง ฉันใส่สีแดง แต่ในสงครามยุคใหม่ ยิ่งเด่นยิ่งตายไวครับ จริงด้วยค่ะ สมัยนี้เขามีกล้องตรวจจับความร้อนหรือ thermal imaging กันหมดแล้ว ใส่ชุดพลางเขียวๆไปนอนในป่า กล้องมันก็จับความร้อนจากตัวเราได้อยู่ดีนี่นา นี่แหละครับคือโจทย์ใหม่ นักวิทยาศาสตร์เขากำลังพัฒนาผ้าที่คุมค่า emissivity หรือการแผ่รังสีความร้อนได้ คือทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยมันเย็นเท่ากับสิ่งแวดล้อมในสายตาของกล้องอินฟราเรดครับ ว้าว คือหลอกตาคนไม่พอต้องหลอกกล้อง AI ได้ด้วยเลยเหรอคะ ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากการแสดงตัวตนมาเป็นการจารกรรมทางสายตา หรือ hacking perception ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์สิ่งทอโลกเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องของผ้าผืนเดียว มันเล่าประวัติศาสตร์มนุษย์ได้เป็นฉากๆเลย จริงด้วยค่ะ สรุปสั้นๆ ให้ฟังหน่อยสิคะ วันนี้เราได้รู้อะไรบ้าง ได้เลยครับ 1. ธงขาวเท่ากับขอเจรจา ไม่ใช่แค่ยอมแพ้นะ แต่คือสัญญาณขอหยุดยิงเพื่อคุยกันครับ 2. เกิดจากความจนและฟิสิกส์ที่ใช้สีขาวเพราะมันหาง่ายสุดและเห็นชัดสุดในสนามรบ 3. ห้ามลักไก่ การใช้ธงขาวหลอกฆ่าคนอื่น คืออาชญากรรมสงคราม และ 4. อนาคตคือการล่องหน เทคโนโลยีสิ่งทอกำลังก้าวข้ามจากการโชว์สถานะ ไปสู่การพรางตัวจากเทคโนโลยีครับ สุดยอดค่ะ วันนี้มองผ้าขาวในมือไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะเนี่ย รู้สึกถือของขลังยังไงไม่รู้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่ๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to No ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป บ๊ายบาย